มีแมวบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างครับสังเกตดูที่มือน้องนะครับแตะตัวผมไหมครับไม่ว่าจะจุดไหนจะหัวตัวหน้าหรือว่าจะขาจะแขนถ้าไม่แตะนี่ก็คือไม่ยอมนอนเลยนอนไม่หลับจะต้องแตะให้ได้พอแตะเสร็จชอบให้เราเกาท้องเพื่อจะได้หลับสบายนี่ก็คือโซระเป็นแมวประจำบ้านผมพันธุ์สกอตติชโฟล์เป็นเพศผู้อายุ2 ปีกว่าแล้วนะมีแมวบ้านไหนขี้อ้อนแบบนี้บ้างลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าแมวผมเป็นแค่ตัวเดียวหรือเปล่า